นี่คือเรื่องราวของวิวัฒนาการครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติเปรียบได้กับการปฏิวัติอุตสาหกรรมหรือการมาถึงของอินเทอร์เน็ตในยุคของเราเทคโนโลยีอย่าง AI และควอนตัมก็มีความหมายในระดับเดียวกันครั้งหนึ่งมีโครงการหนึ่งแมนฮัตตันโปรเจกต์จุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีนิวเคลียร์ณที่ทะเลทรายแห่งหนึ่งเกิดสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมีครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษย์ได้ผลิตพลังที่ใครบางคนเปรียบได้กับอำนาจของพระเจ้าพลังที่เปลี่ยนสมดุลของโลกและท้าทายกรอบจริยธรรมของเราเองนี่คือโครงการที่เปลี่ยนกฎของมนุษย์นำเอาอำนาจของพระเจ้ามาวางไว้ในมือมนุษย์ผลลัพธ์คือการเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลและในค่ำคืนหนึ่งในทะเลทรายในรัฐนิวเม็กซิโกสหรัฐอเมริกาคำนั้นก็ถูกพิสูจน์ด้วยเปลวไฟเมื่อมนุษย์สามารถเปล่งพลังที่เคยเป็นสมบัติของเทพเจ้าได้เราควรกลับมาถามตัวเองว่าเราพร้อมหรือยังที่จะใช้มันเราพร้อมแล้วหรือที่จะครอบครองอำนาจนั้นเรื่องราวของ Manhattan Project คือคำตอบที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและคำถาม A flare in the sky signaled the final countdown. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, now. เมื่อเห็นแสงและคลื่นระเบิดในทะเลทรายทำให้เขานึกถึงบรรทัดหนึ่งจากคัมภีร์ภัควัตคีตาบทสนทนาบนสนามรบที่พูดถึงพลังการทำลายของจักรวาล Now I am become death, the destroyer of worlds. ณ บัดนี้ข้าพเจ้าได้กลายเป็นผู้ประทานความตายผู้ทำลายโลกทั้งปวงคำนี้มาจากภัควัตคีตาที่ออปเพนไฮเมอร์ใช้อ้างหลังเห็นพลังที่เพิ่งสร้างขึ้นและมันสะท้อนทั้งความตื่นตะลึงและความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเขาภัควัตคีตาเป็นชื่อคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาฮินดูโดยเฉพาะสำหรับนิกายไวยสนพหรือผู้ที่ยกย่องพระวิษณุพระนารายณ์เป็นพระเจ้าสูงสุดชื่อคัมภีร์ภัควัตคีตาแปลว่าบทเพลงหรือลำนำแห่งพระผู้เป็นเจ้านำเรื่องราวส่วนหนึ่งมาจากมหากาพย์มหาภารตะประกอบด้วยบทกวี700บทในต้นฉบับภาษาสันสกฤตคือบทหนึ่งในมหากาพย์อินเดียมหาภารตะเป็นบทสนทนาระหว่างอรชุนกับพระกฤษณะที่เกิดขึ้นบนสนามรบก่อนการศึกใหญ่เป็นคู่สนทนาเชิงปรัชญาศาสนาที่พูดถึงหน้าที่การกระทำโดยไม่ยึดติดธรรมะอธรรมและการเปิดเผยองค์พระผู้เป็นมหาพลังและจักรวาลจริยธรรมของการกระทำหน้าที่ต่อสังคมและต่อตนการยอมรับความจริงของการเปลี่ยนแปลงและการทำลายเพื่อการสร้างใหม่ในระดับจักรวาลทำไมออปเพนไฮเมอร์ถึงใช้บรรทัดนี้หลัง Trinity สรุปเหตุผลเชิงบริบทภาพที่เห็นสอดคล้องกับบทในคีตาในบทพระกฤษณะเผยโฉมจักรวาลที่มีพลังทำลายล้างมหาศาลการเห็นก้อนเมฆเห็ดจากการระเบิดให้ความรู้สึกของการเปิดเผยพลังจักรวาลคล้ายกับฉากในคีตาสะท้อนความรู้สึกทางศีลธรรมและอารมณ์ออปเพนไฮเมอร์รู้สึกทั้งความเลื่อมใสและความหวาดกลัวและความสำนึกผิดต่อพลังที่สร้างขึ้นประโยคจากคีตาเป็นวิธีสื่อความรู้สึกเชิงภาษาและสัญลักษณ์ได้ทันทีพื้นเพทางการศึกษาและความสนใจส่วนตัวออปเพนไฮเมอร์มีพื้นฐานทางภาษาและวรรณคดีทางตะวันออกเขาสามารถอ่านสันสกฤตและคีตาและคุ้นเคยกับเนื้อหาเชิงปรัชญานี้ดังนั้นการอ้างคีตาจึงเป็นธรรมชาติสำหรับเขาความขัดแย้งเชิงหน้าที่คีตาพูดถึงการปฏิบัติหน้าที่ที่แม้เป็นการทำลาย Context of Righteous War ซึ่งสะท้อนความลำบากใจของนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างอาวุธที่จำเป็นตามหน้าที่แต่ส่งผลลัพธ์ทำลายล้างจริงสรุปสั้นๆก็คือเขาใช้ข้อความนั้นเป็นสัญลักษณ์
ของความรู้สึกที่ซับซ้อน ทั้งความยิ่งใหญ่ ความยินดี ความหวาดกลัว และความรับผิดชอบของมนุษย์ที่เพิ่งประจักษ์ถึงพลังที่ตนเองสร้างขึ้น ในคลิปนี้เราจะพาไล่เรียงว่าเหตุใดนักวิทยาศาสตร์และกองทัพจึงร่วมกันผลักดันโครงการแมนฮัตตันจากที่ตั้งไซต์ลับอย่างลอส อัลลามอสและโอ๊กริดจ์ถึงการทดลองทรินิตี้และการตัดสินใจสู่ฮิโรชิมานางาซากิพร้อมการถกเถียงทางจริยธรรมที่ตามมา เตรียมตัว เราจะเริ่มจากจุดที่ชื่อ Manhattan เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล Chapter 1 Manhattan Project ตอนที่ 1 จุดกำเนิด มนุษย์กับอำนาจแห่งการทำลาย โครงการแมนฮัตตันทำไมถึงเกิดโครงการแมนฮัตตันวันนี้เราจะสำรวจว่าเหตุใดมนุษย์จึงสร้างพลังนี้และผลกระทบที่ตามมา ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ของฤดูร้อนปี 1945 เกิดเหตุการณ์ชนิดที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ที่สร้างอาวุธใหม่เริ่มตั้งคำถาม นักการเมืองต้องตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญอย่างมากและความลับที่ใหญ่ที่สุดของสงครามถูกบรรทุกขึ้นเครื่องบินวันนี้จะเล่าเบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด ถ้าคิดว่าโครงการแมนฮัตตันหมายถึงเพียงห้องทดลองและระเบิดนิวเคลียร์ต้องกลับมาคิดใหม่เพราะเบื้องหลังมีทั้งการเมืองการชิงอำนาจและคำเตือนจากนักวิทยาศาสตร์เองที่แทบจะไม่ได้ยินเสียงก่อนเกิดการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์นี้สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ระเบิดเพียง2 ลูกแต่เป็นผลลัพธ์ของโครงการลับขนาดมหึมา Manhattan Project ซึ่งมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อทิศทางของวิทยาศาสตร์ยุทธศาสตร์และมาตรฐานทางจริยธรรมของมนุษยชาติไปตลอดกาลถ้าอยากเข้าใจเหตุการณ์วันที่ 6 และ 9 สิงหาคม ปี 1945 จริงๆ ต้องเริ่มจากที่นี่ จุดเริ่มต้นทำไมสหรัฐต้องสร้างระเบิดนิวเคลียร์เนื่องจากมีการค้นพบการแบ่งของนิวเคลียสหรือฟิชชันทำให้มีความเป็นไปได้ในการผลิตพลังงานและอาวุธจึงทำให้เกิดความกลัวว่าเยอรมนีจะทำได้ก่อนจึงนำไปสู่งบลับสำหรับโครงการที่เริ่มปี 1942 ซึ่งเป็นโครงการที่ใช้คนจำนวนมากและงบมหาศาลเกือบ 130,000 คนตลอดช่วงการก่อสร้างการดำเนินโครงการและใช้งบประมาณในยุคสงครามราว 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐโดยสิ้นสุดในปี 1945 ขนาดและงบนี้คือเหตุผลว่าทำไมโครงการต้องเป็นความลับสุดยอดและถูกผลักดันด้วยความเร็วสูง 1. จุดชนวน ใครเตือนใครเมื่อไหร่และทำไม เหตุการณ์ระหว่างปี 1939 ถึง 1942 เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 1939 ได้มีจดหมายสำคัญที่ลีโอ ซิลลาร์ดเขียนและให้อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ลงชื่อถูกส่งถึงประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์เตือนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการพัฒนาระเบิดปรมาณูฟิชชันโดยนาซีเยอรมนี จดหมายนี้เป็นหนึ่งในตัวเร่งให้สหรัฐริเริ่มโครงการนิวเคลียร์ของตนเองซึ่งท้ายที่สุดนำไปสู่โครงการแมนฮัตตันในช่วงปลายทศวรรษ 1930 นักวิทยาศาสตร์อย่างซิลลาร์ด เทเลอร์ และวิกเนอร์ได้ตระหนักถึงศักยภาพของปฏิกิริยาฟิชชันนิวเคลียร์ที่อาจถูกนำไปใช้สร้างอาวุธ สาระสำคัญของจดหมายฉบับนี้แจ้งเตือนประธานาธิบดีรูสเวลต์ถึงความเป็นไปได้ที่เยอรมนีจะพัฒนาระเบิดปรมาณูและแนะนำให้สหรัฐอเมริกาดำเนินการเพื่อริเริ่มโครงการวิจัยนิวเคลียร์ของตนเอง ข้อเสนอแนะสำคัญจดหมายฉบับนี้เน้นย้ำถึงความจำเป็นที่สหรัฐอเมริกาต้องจัดหาแหล่งยูเรเนียมและอาจร่วมมือกับห้องปฏิบัติการอุตสาหกรรมเพื่อการวิจัยนอกจากนี้ยังแนะนำถึงความเป็นไปได้ในกระบวนการที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่นิวเคลียร์ในยูเรเนียมผลกระทบจดหมายฉบับนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นตัวริเริ่มโครงการนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาซึ่งนำไปสู่การสร้างระเบิดปรมาณูลูกแรกและการใช้งานในสงครามโลกครั้งที่ 2. บทบาทของไอน์สไตน์แม้ว่าซิลลาร์ดจะเป็นผู้เขียนหลักแต่ลายเซ็นและชื่อเสียงของไอน์สไตน์ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกก็มีความสำคัญและอิทธิพลอย่างมากความสำคัญทางประวัติศาสตร์
จดหมายฉบับนี้ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์ การพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และจุดเริ่มต้นของยุคปรมาณู เหตุผลสำคัญที่ทำให้รัฐบาลเร่งโครงการคือ 1. ความกลัวว่าเยอรมนีจะทำได้ก่อน 2. จากสงครามทำให้มีความต้องการแหล่งพลังงานและอำนาจทำลายใหม่ 3. นักวิทยาศาสตร์ผู้ลี้ภัยจากยุโรปเร่งเตือนว่าเทคโนโลยีของฟิสิกส์ใหม่อาจเปลี่ยนเกมสงคราม เพื่อความชัดเจนจะเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมดของจดหมายที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์และลีโอซิลลาร์ดร่วมกันเขียนฉบับนี้เพราะถือว่าเป็นเอกสารสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ทำให้เกิดจุดเริ่มต้นของยุคปรมาณูดังนี้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ถนนโอโกลฟเนทซาวพอยต์เพคอนิกลองไอแลนด์วันที่ 2 สิงหาคม 1939 F.D. รูสเวลต์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาทำเนียบขาววอชิงตันดีซี ผลงานล่าสุดของ E. Fermi และ L. Szilard ซึ่งได้นำมาเผยแพร่เป็นต้นฉบับทำให้ข้าพเจ้าคาดการณ์ว่าธาตุยูเรเนียมอาจถูกเปลี่ยนเป็นแหล่งพลังงานใหม่ที่สำคัญในอนาคตอันใกล้สถานการณ์บางประการที่เกิดขึ้นดูเหมือนจะเรียกร้องให้รัฐบาลเฝ้าระวังและหากจำเป็นรัฐบาลจะต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วดังนั้นข้าพเจ้าจึงเชื่อว่าเป็นหน้าที่ของข้าพเจ้าที่จะต้องแจ้งข้อเท็จจริงและข้อเสนอแนะต่อไปนี้ให้ท่านทราบในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมามีความเป็นไปได้สูงที่จะได้ค้นพบการเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่นิวเคลียร์ในยูเรเนียมมวลมหาศาลซึ่งจะสร้างพลังงานมหาศาลและธาตุคล้ายเรเดียมชนิดใหม่ในปริมาณมหาศาลผ่านผลงานของโจลิออตในฝรั่งเศสและแฟร์มี่และซิลลาร์ดในอเมริกาปัจจุบันดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะเป็นไปได้เกือบจะแน่นอนในอนาคตอันใกล้ปรากฏการณ์นี้อาจนำไปสู่การสร้างระเบิดและเป็นไปได้แม้จะยังไม่แน่นอนนักว่าระเบิดชนิดใหม่ที่มีอานุภาพรุนแรงมหาศาลอาจถูกสร้างขึ้นได้ระเบิดชนิดนี้เพียงลูกเดียวที่บรรทุกโดยเรือและเมื่อมีการระเบิดในท่าเรืออาจทำลายท่าเรือทั้งหมดพร้อมกับพื้นที่บางส่วนรอบข้างได้อย่างไรก็ตามระเบิดดังกล่าวอาจหนักเกินไปที่จะขนส่งทางอากาศสหรัฐอเมริกามีแร่ยูเรเนียมคุณภาพต่ำมากแต่มีปริมาณปานกลางเท่านั้นมีแร่คุณภาพดีบางส่วนอยู่ในแคนาดาและเชโกสโลวาเกียเดิมขณะที่แหล่งยูเรเนียมที่สำคัญที่สุดคือเบลเยียมคองโกเมื่อพิจารณาสถานการณ์เช่นนี้คุณอาจคิดว่าควรมีการติดต่อสื่อสารอย่างต่อเนื่องระหว่างฝ่ายบริหารและกลุ่มนักฟิสิกส์ที่ทำงานเกี่ยวกับปฏิกิริยาลูกโซ่ในอเมริกาวิธีหนึ่งที่เป็นไปได้ในการบรรลุผลดังกล่าวคือการมอบหมายงานให้กับบุคคลที่คุณไว้วางใจและอาจสามารถทำงานในตำแหน่งที่ไม่เป็นทางการได้หน้าที่ของบุคคลดังกล่าวอาจประกอบด้วยสิ่งต่อไปนี้ก.เพื่อติดต่อหน่วยงานของรัฐบาลแจ้งให้หน่วยงานเหล่านั้นทราบถึงการพัฒนาต่อไปและเสนอคำแนะนำสำหรับการดำเนินการของรัฐบาลโดยให้ความสนใจเป็นพิเศษกับปัญหาในการจัดหาแร่ยูเรเนียมให้กับสหรัฐอเมริกาขอเร่งรัดงานทดลองซึ่งกำลังดำเนินอยู่ในขอบเขตงบประมาณของห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยโดยการจัดสรรเงินทุนหากจำเป็นต้องใช้เงินทุนดังกล่าวโดยการติดต่อกับบุคคลเอกชนที่ยินดีจะบริจาคเพื่อจุดประสงค์นี้และอาจขอความร่วมมือจากห้องปฏิบัติการอุตสาหกรรมที่มีอุปกรณ์ที่จำเป็นด้วยข้าพเจ้าเข้าใจว่าเยอรมนีได้ระงับการขายยูเรเนียมจากเหมืองในเชโกสโลวาเกียที่ตนเข้าครอบครองไว้แล้วการที่เยอรมนีควรดำเนินการตั้งแต่เนิ่นๆอาจเข้าใจได้ว่าบุตรชายของฟอนไวเซเคอร์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศเยอรมนีสังกัดสถาบันไกเซอร์วิลเฮมในกรุงเบอร์ลินซึ่งขณะนี้งานวิจัยด้านยูเรเนียมที่นักวิทย์อเมริกันทำบางส่วนถูกทำซ้ำโดยนักวิจัยที่ยุโรปและเยอรมนีอยู่ซึ่งเป็นสัญญาณว่าศัตรูอาจพัฒนางานนี้ต่อไปสู่การใช้งานทางทหารได้เร็วขึ้นขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ขอเสริมว่าลีโอซิลลาร์ดมีบทบาทต่อเทคโนโลยีนิวเคลียร์แต่กลับได้รับขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งระเบิดปรมาณูที่ถูกลืมหรือ a forgotten father of the atomic bomb เนื่องจากแม้เขาจะมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แต่ชื่อของเขากลับไม่เป็นที่รู้จักเท่ากับนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆเช่น
J.R. Robert Oppenheimer หรืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ลีโอ ซิลลาร์ดเป็นนักฟิสิกส์อัจฉริยะผู้มองเห็นอนาคต นักชีววิทยาและนักประดิษฐ์ชาวฮังการีผู้ค้นพบสิ่งสำคัญมากมายในฟิสิกส์นิวเคลียร์และวิทยาศาสตร์ชีวภาพ จากข้อมูลที่ค้นพบบทบาทสำคัญของลีโอ ซิลลาร์ดประกอบด้วย เป็นผู้คิดค้นปฏิกิริยาลูกโซ่นิวเคลียร์ในปีคริสตศักราช 1933 เขาเป็นคนแรกที่คิดค้นและจดสิทธิบัตรแนวคิดเกี่ยวกับปฏิกิริยาลูกโซ่นิวเคลียร์ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างระเบิดปรมาณูเป็นคนกระตุ้นให้เกิดโครงการแมนฮัตตันในปีคริสตศักราช 1939 เขาได้ร่างจดหมายที่ขอให้อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ลงนามเพื่อส่งถึงประธานาธิบดีแฟรงกิน ดี รูสเวลต์เพื่อเตือนถึงอันตรายที่นาซีเยอรมนีอาจจะพัฒนาระเบิดปรมาณูได้ก่อน จดหมายฉบับนี้จึงมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการจุดประกายให้เกิดโครงการแมนฮัตตันการสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เครื่องแรกเขาร่วมงานกับเอนริโค เฟอร์มิในการสร้างชิคาโกไพล์1ซึ่งเป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เครื่องแรกที่สามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ได้อย่างยั่งยืนแม้ว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญเหล่านี้แล้วทำไมชื่อของเขาจึงไม่เป็นที่รู้จักเท่าออปเพนไฮเมอร์หรือไอน์สไตน์เพราะหลังจากระเบิดถูกใช้เขาคือหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ต่อต้านการใช้อาวุธนิวเคลียร์และรณรงค์เพื่อสันติภาพจนวาระสุดท้ายเขาพยายามโน้มน้าวประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมนไม่ให้ใช้ระเบิดกับญี่ปุ่นและหลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงเขาได้อุทิศตนเพื่อรณรงค์เรื่องการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์และการใช้พลังงานปรมาณูเพื่อสันติภาพซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ชื่อเสียงของเขาไม่โดดเด่นเท่ากับคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้โดยตรงเลโอ ซิลลาร์ดผู้ถูกลืมแต่เป็นรากฐานสำคัญของยุคนิวเคลียร์เลโอ ซิลลาร์ด A Forgotten Father ขอให้รายละเอียดเพิ่มเติมของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เครื่องแรกชิคาโกไพล์1ดังนี้ชิคาโกไพล์1คือเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบพึ่งพาตนเองเครื่องแรกของโลกซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยทีมงานของเอนริโก เฟอร์มิภายใต้โครงการแมนฮัตตันที่มหาวิทยาลัยชิคาโกและประสบความสำเร็จในการสร้างปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบควบคุมได้ครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม คริสตศักราช 1942 เครื่องปฏิกรณ์นี้ไม่มีระบบระบายความร้อนหรือการป้องกันรังสีเนื่องจากมีวัตถุประสงค์เพื่อการทดลองเท่านั้นและข้อมูลจาก CP1 มีความสำคัญต่อการออกแบบเครื่องปฏิกรณ์รุ่นต่อมาเพื่อผลิตพลูโตเนียมสำหรับอาวุธนิวเคลียร์ลักษณะและส่วนประกอบของชิคาโกไพล์1วัสดุสร้างจากกองกราไฟต์บริสุทธิ์ที่ทำหน้าที่เป็นตัวหน่วงนิวตรอนและใช้แท่งยูเรเนียมเป็นเชื้อเพลิงการก่อสร้างขึ้นใต้อัฐจันทร์ของสนามกีฬาเก่าของมหาวิทยาลัยชิคาโกโดยทีมงานใช้เวลา2 สัปดาห์ในการเรียงบล็อกกราไฟต์และเจาะรูสำหรับแท่งควบคุมแคดเมียมการควบคุมใช้แท่งแคดเมียมเป็นตัวควบคุมปฏิกิริยาและมีสแลตแคดเมียมแขวนไว้เพื่อหยุดปฏิกิริยาฉุกเฉินหรือ SCRAM ความสำคัญและบทบาทความสำเร็จทางเทคโนโลยีเป็นเครื่องปฏิกรณ์แรกที่สามารถควบคุมปฏิกิริยานิวเคลียร์ให้ดำรงอยู่ได้ด้วยตนเองทำให้มนุษย์เข้าใจพลวัตของการทำงานของปฏิกิริยานิวเคลียร์การเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแมนฮัตตันการก่อสร้างและการทดสอบ CP1 เป็นส่วนหนึ่งของโครงการแมนฮัตตันซึ่งมุ่งเน้นการผลิตพลูโตเนียมสำหรับอาวุธนิวเคลียร์การปูทางสู่การพัฒนาข้อมูลที่ได้จาก CP1 นำไปสู่การออกแบบเครื่องปฏิกรณ์รุ่นต่อมาเช่นเครื่องปฏิกรณ์ Graphite X10 ที่ Oak Ridge ซึ่งเป็นเครื่องปฏิกรณ์ที่ทำงานอย่างต่อเนื่องและเครื่องปฏิกรณ์ที่ใช้ผลิตพลูโตเนียมสำหรับระเบิดปรมาณูที่เมืองนางาซากิเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม คริสตศักราช 1942 มนุษย์ได้บรรลุปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ยั่งยืนได้เป็นครั้งแรกที่นี่และด้วยเหตุนี้จึงได้ริเริ่มการปล่อยพลังงานนิวเคลียร์แบบควบคุมการเป็นครั้งแรกของมนุษยชาติ
ยังมีเนื้อหาสำคัญรออยู่ใน EP 2 เราจะเปิดเอกสารหายาก เจาะลึกการตัดสินใจทางการเมือง และวิเคราะห์ว่าทำไม Trinity ถึงเป็นจุดเริ่มต้นของยุคนิวเคลียร์อย่างแท้จริง ถ้าต้องการเห็นหลักฐานและการวิเคราะห์เชิงลึก กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ EP 2 จะตามมาเร็วๆนี้ 2. การจัดตั้งองค์กรความลับและบุคลากรขับเคลื่อน ปี 1942 วันที่สำคัญ 17 กันยายน 1942 กองทัพสหรัฐได้แต่งตั้งพันเอกเลสลีย์ อาร์ โกรฟ คอโลเนล รับผิดชอบโครงการ ซึ่งต่อมาได้รับเลื่อนยศเป็นพันเอกพิเศษโกรฟ บริกาเดียร์ เจเนอรัล การแต่งตั้งเขาทำให้โครงการเปลี่ยนจากงานวิชาการเป็นโครงการก่อสร้างการปฏิบัติการแบบกลาโหมเต็มรูปแบบ ในเดือนกันยายน คศ 1942 Groves ได้รับหน้าที่ดูแลโครงการแมนฮัตตัน เขามีส่วนร่วมในการพัฒนาระเบิดปรมาณูแทบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกสถานที่สำหรับการวิจัย และการผลิตที่เมืองโอ๊กริดจ์ รัฐเทนเนสซี ลอสอาลาโมส รัฐนิวเม็กซิโก และแฮนฟอร์ด รัฐวอชิงตัน เขากำกับดูแลงานก่อสร้างขนาดใหญ่ ตัดสินใจสำคัญเกี่ยวกับวิธีการแยกไอโซโทปต่างๆ จัดหาวัตถุดิบ กำกับดูแลการรวบรวมข่าวกรองทางทหาร เกี่ยวกับโครงการพลังงานนิวเคลียร์ของเยอรมนี และช่วยคัดเลือกเมืองในญี่ปุ่นที่จะถูกเลือกให้เป็นเป้าหมาย Grove ดูแลโครงการแมนฮัตตันด้วยความมั่นคงปลอดภัย แต่สายลับที่ทำงานในโครงการก็ยังสามารถส่งต่อความลับที่สำคัญที่สุดบางส่วน ให้กับสหภาพโซเวียตได้ คู่ผสมระหว่างทหารและนักวิทยาศาสตร์ เจ. โรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์ ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการสถานที่วิจัยหลักที่ลอสอาลาโมส ซึ่งเป็นหน่วยออกแบบระเบิดของแมนฮัตตันโปรเจกต์ การจับคู่โกรฟ ออปเพนไฮเมอร์ คือหัวใจของความสำเร็จและความขัดแย้งภายในโครงการ ก่อนจะกล่าวถึงหัวข้อต่อๆไป จะให้รู้จักตัวละครสำคัญคนนี้ คือ เจ. โรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์ ดังนี้ ถ้าพูดถึงบิดาแห่งระเบิดอะตอม ชื่อที่ทุกคนนึกถึงคือ เจ. โรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์ แต่เบื้องหลังชื่อนั้นมีทั้งการคัดเลือกที่เสี่ยง ความสัมพันธ์แปลกประหลาดกับนายทหารผู้มีอำนาจ และการตัดสินใจเชิงบุคลิกภาพที่กำหนดชะตากรรมของโลกทั้งใบ ตอนนี้จะเล่าให้ละเอียดตามเอกสารและจดหมายต้นฉบับ 1. บทสรุปด่วนที่ต้องรู้ก่อน ออปเพนไฮเมอร์ถูกคัดเลือกให้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการของโปรเจกต์ Y ซึ่งเป็นหน่วยออกแบบระเบิดของแมนฮัตตันโปรเจกต์ เขาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการหลักในช่วงปี 1943 ถึงเดือนธันวาคมปี 1945 การคัดเลือกเกิดขึ้นภายใต้การกำกับของ General Leslie R. Grove ผู้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำโครงการแมนฮัตตันในเดือนกันยายนปี 1942 Grove คือคนที่เลือกออปเพนไฮเมอร์ แม้มีความกังวลด้านความน่าเชื่อถือด้านความมั่นคงของเขา 2. ข้อเท็จจริงเชิงวันที่ การคัดเลือกและการแต่งตั้ง ในเดือนกันยายนปี 1942 กองทัพแต่งตั้งเลสลีย์ โกรฟ เป็นผู้นำแมนฮัตตันโปรเจกต์ หนึ่งในปัญหาแรกของเขาคือการหาผู้นำห้องปฏิบัติการออกแบบอาวุธ ในวันที่ 16 พฤศจิกายน 1942 โกรฟและออปเพนไฮเมอร์ตรวจพื้นที่และเลือกที่ตั้งโรงงานลับที่ลอสอาลาโมสซึ่งตั้งอยู่ที่ลอสอาลาโมส Ranch School Area การได้ที่ตั้งนี้มาจากการตัดสินใจร่วมระหว่าง Groves และ Oppenheimer การจัดซื้อที่ดินได้รับอนุมัติปลายเดือนพฤศจิกายน 1942 วันที่ 25 พฤศจิกายน 1942 มีการอนุมัติการซื้อที่ดินลอสอาลาโมสอย่างเป็นทางการ เอกสารราชการระบุการอนุญาตและงบประมาณ ที่นี่กลายเป็นโปรเจกต์ Y ที่ออปเพนไฮเมอร์จะได้มาทำการบริหาร วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 1943 หรือช่วงต้นปี 1943 จดหมายอย่างเป็นทางการจาก Groves และเจมส์ B. Conant แจ้งการแต่งตั้ง Oppenheimer เป็นผู้อำนวยการของ Los Alamos
บันทึกราชการระบุการแต่งตั้งทางการในช่วงต้นกลางปี 1943 และการออก clearance พิเศษจาก Grove ในเดือนกรกฎาคม 1943 เพื่อเร่งงาน ทำไม Grove เลือก Oppenheimer ตัวเลือกอื่นและเหตุผลเบื้องหลัง มีใครที่ถูกพิจารณาเป็นตัวเลือกอื่น ชื่อที่พบบ่อยในเอกสารคือ Harold Urey Ernest Lawrence และ Arthur Compton ทั้ง 3 คนเป็นหัวหน้าห้องทดลองถึงแม้จะมีคุณสมบัติเหมาะสมมาก แต่พวกเขาทั้ง 3 มีภารกิจสำคัญอื่นที่กองทัพสหรัฐและรัฐบาลเห็นว่าไม่อาจหยุดหรือโอนย้ายได้ เพราะทุกนานเป็นเส้นเลือดใหญ่ของโครงการนิวเคลียร์โดยรวมในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 จึงไม่อาจมานั่งเป็นไดเรคเตอร์ของโปรเจกต์ Y ได้ ใครเสนอชื่อ Oppenheimer Arthur H. Hong Compton เป็นผู้แนะนำ Oppenheimer คอนแนนและคอมตันมีบทบาทเป็นที่ปรึกษาวิทยาศาสตร์ให้ Groves ซึ่งแนะนำ Oppenheimer แม้มีความกังวลหลายประการ เหตุผลที่ Grove ตัดสินใจรับ Oppenheimer Grove ให้เหตุผลเชิงปฏิบัติไว้ดังนี้ Oppenheimer เข้าใจทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในงานที่เกี่ยวข้องอย่างแท้จริง เช่น งานด้านวิศวกรรมโลหกรรม อาวุธยุทโธปกรณ์ เรื่องไทมิ่งของระบบเครื่องยนต์กลไกต่างๆ และมีเครือข่ายนักฟิสิกส์ชั้นนำที่สามารถชวนมาร่วมงานได้ รวมทั้ง Grove มองเห็นความทะเยอทะยานและแรงผลักที่จำเป็นสำหรับการทำงานที่ต้องการความรวดเร็วและการรักษาความลับ อย่างไรก็ดี Groves มีความกังวลเรื่องการเมืองส่วนตัวของ Oppenheimer คือเรื่องการเชื่อมโยงกับพรรคคอมมิวนิสต์ของคนใกล้ชิด แต่ท้ายที่สุด Grove ได้ใช้อำนาจของเขาข้ามคำเตือนด้านความมั่นคงและสั่งให้ออกการอนุมัติสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลลับให้แก่ J. Robert Oppenheimer อย่างเร่งด่วนในวันที่ 20 กรกฎาคม 1943 เพราะ Grove เห็นว่า Oppenheimer จำเป็นอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของโครงการ Security Clearance คืออะไร Security Clearance คือการอนุญาตอย่างเป็นทางการให้บุคคลเข้าถึงข้อมูลลับทางทหารและเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งในยุค Manhattan Project หมายถึงสิทธิ์อ่านเอกสารลับ การเข้าร่วมประชุมที่มีข้อมูลการออกแบบอาวุธ และเข้าไซต์เช่น Los Alamos ได้ ซึ่งมีความหมายถึงการได้รับสิทธิ์เชิงความปลอดภัย ผ่านการตรวจประวัติ ได้รับ Clearance และมีสิทธิ์เข้าประชุมดูเอกสารลับที่เป็น Classified และ Restricted Data หรือทำงานในห้องปฏิบัติการที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์ คือสามารถเข้าถึงพื้นที่ผลิตและประกอบอุปกรณ์นิวเคลียร์ได้ต้องมี Security Clearance และ Need to know Security Clearance คือผ่านการตรวจประวัติ Background Check และได้รับการอนุญาตระดับความลับที่เหมาะสมสำหรับงานนิวเคลียร์มักเป็นระดับ DOEQ หรือเทียบเท่าในระบบสหรัฐ Need to know คือแม้มี Clearance ก็ต้องมีเหตุผลทางงานจริงๆที่ต้องเข้าถึงข้อมูลนั้นถึงจะได้รับสิทธิ์ในการดูหรือทำงานในยุค Manhattan Project ขั้นตอนเหล่านี้มีความเข้มงวดมากคือมีทหารดูแลเข้มงวดเป็นเมืองปิดต้องได้รับการอนุมัติพิเศษจากผู้นำโครงการเช่น Groves แต่บางครั้ง Groves ก็ใช้อำนาจเร่งการให้ Clearance เพราะจำเป็นในทางปฏิบัติการแต่ก็สร้างประเด็นในภายหลังขั้นตอนปกติจะมีการตรวจประวัติโดยเจ้าหน้าที่ความมั่นคงและหน่วยงานข่าวกรองหากมีความเชื่อมโยงกับพรรคคอมมิวนิสต์หรือผู้ต้องสงสัยจะถูกมองว่าเป็นความเสี่ยงด้านความมั่นคงในยุคนั้นจะถูกปฏิเสธหรือชะลอการให้ Clearance ทำไมมีคำเตือนเรื่องการเมืองส่วนตัวของ Oppenheimer Oppenheimer มีความสัมพันธ์หรือมีเครือข่ายที่มีคนเคยเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เช่นคู่รักเก่าคือจีนแทดล็อกและญาติคือน้องชายที่ชื่อแฟรงค์ซึ่งจะกล่าวถึงประวัติโดยย่อของทั้งสองคนไว้ดังนี้จีนแทดล็อกชื่อเต็มคือจีนฟรานเซสแทดล็อกเธอเกิดเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1914 เป็นจิตแพทย์ชาวอเมริกัน เธอเป็นสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์ในสหรัฐอเมริกา เธอทำงานเป็นนักข่าวและนักเขียนสำหรับสิ่งพิมพ์ของพรรค Western Worker เธอยังเป็นที่รู้จักจากการมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเจ. โรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์แทดล็อกสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยวาสซาและคณะแพทยศาสตร์สแตนฟอร์ดซึ่งเธอได้ศึกษาต่อเพื่อเป็นจิตแพทย์แทดล็อกเริ่มพบออปเพนไฮเมอร์ในปี 1936 ขณะที่เธอเป็นนักศึกษาระดับบัณฑิตที่สแตนฟอร์ด
และออปเพนไฮเมอร์เป็นศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ความสัมพันธ์ของพวกเขาและการเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ทำให้เธอถูก FBI จับตามองและถูกดักฟังทางโทรศัพท์เธอมีอาการซึมเศร้าทางคลินิกและเสียชีวิตด้วยการใช้ยากลุ่มบาร์บิทูเรตเกินขนาดเมื่อวันที่ 4 มกราคม 1944 แฟรงค์ชื่อเต็มคือแฟรงค์ฟรีดแมนออปเพนไฮเมอร์เป็นน้องชายของออปเพนไฮเมอร์ซึ่งแฟรงค์เองก็เป็นนักฟิสิกส์ด้วยตัวเขามีส่วนร่วมงานวิจัยที่เกี่ยวกับการแยกไอโซโทปและเคยทำงานในโครงการที่เชื่อมโยงกับแมนฮัตตันโปรเจกต์เช่นงานที่โอ๊กริดจ์และลอสอาลาโมสในช่วงสงครามและอยู่ในเหตุการณ์ทดสอบ Trinity เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 1945 ด้วยแต่หลังสงครามเขาถูกตรวจสอบและถูกกีดกันจากงานราชการและมหาวิทยาลัยช่วงหนึ่งเพราะความเชื่อมโยงกับวงสังคมฝ่ายซ้ายก่อนจะผันตัวมาทำงานการศึกษาและก่อตั้งพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ Exploratorium ในซานฟรานซิสโกในเวลาต่อมาและคนรู้จักบางคนถูกสืบว่าเกี่ยวข้องกับพรรคหรือกิจกรรมทางฝ่ายซ้ายซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ความมั่นคงกังวลต่อการให้สิทธิ์ลับแก่เขา4. ความสัมพันธ์ระหว่างโกรฟส์และออปเพนไฮเมอร์เป็นการทำงานร่วมกันที่แปลกแต่ได้ผล Groves เป็นนายทหารปฏิบัติการที่เน้นการบังคับและผลลัพธ์ระเบียบและความมั่นคงคือหัวใจการบริหารของเขาในทางตรงกันข้ามออปเพนไฮเมอร์เป็นนักทฤษฎีผู้คิดเร็วพูดเก่งและมีความสามารถเชิญชวนเพื่อนนักวิทยาศาสตร์มาร่วมงานทั้งสองคนจึงมีบุคลิกต่างกันสุดขั้วแต่ก็สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้เป้าหมายเดียวกันคือต้องบรรลุการสร้างอาวุธให้สำเร็จก่อนศัตรู Grove เล่าให้นักข่าวฟังถึงนักวิทยาศาสตร์ผู้นี้ในหลายปีต่อมาว่าเขาเป็นอัจฉริยะตัวจริงออปเพนไฮเมอร์รู้ทุกเรื่องเขาคุยกับคุณได้ทุกเรื่องที่คุณพูดไม่เชิงหรอกผมว่ามีบางอย่างที่เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกีฬาเลย 5. บทบาทจริงของออปเพนไฮเมอร์ที่ลอสอาลามอสสิ่งที่ทำทุกวันและสิ่งที่คนมักเข้าใจผิดหน้าที่และบทบาทหลักข้อ 1. คือการสรรหากำลังคนระดับโลกเขาร่างรายชื่อบุคลากรส่งถึงโกรฟส์ในจดหมายฉบับวันที่ 9 พฤศจิกายน 2485 ชื่อฮันส์ เบเต้ ริชาร์ด ไฟแมน โรเบิร์ต เซอร์เบอร์ เอมิล โคโนปินสกี้ โรเบิร์ต คริสตี้ เป็นต้นปรากฏในรายชื่อที่ออปเพนไฮเมอร์ขอให้มาทำงานที่โปรเจกต์ Y เอกสารนี้เป็นหลักฐานว่าการสรรหาคนมาจากเครือข่ายส่วนตัวของเขาเป็นหัวใจของความสำเร็จข้อ 2. คือการออกแบบโครงสร้างการทำงานทางวิทยาศาสตร์คือแบ่งเป็นทีมทฤษฎีทีมทดลองทีมวิศวกรรมทีมการวัดและจัดให้มีการประชุมทุกวันวิธีการนี้เพิ่มการแลกเปลี่ยนไอเดียและเร่งแก้ปัญหาทางเทคนิคเช่นปัญหาทัมมิ่งของการระเบิดที่แตกต่างกันอย่างมากตามบริบทตั้งแต่ระดับเสี้ยววินาทีจนถึงไม่กี่วินาทีและการออกแบบเลนส์ระเบิดซึ่งเกี่ยวข้องกับการจัดเรียงวัตถุระเบิดประเภทต่างๆที่มีความเร็วในการระเบิดที่แตกต่างกันเพื่อควบคุมและโฟกัสคลื่นการระเบิดข้อ 3. เป็นผู้ประสานระหว่างฝ่ายทหารและฝ่ายงานวิทยาศาสตร์คือทำงานเป็นล่ามเชิงคิดให้ระหว่างโกรฟและนักวิทยาศาสตร์เขาต้องแปลงปัญหาทางฟิสิกส์ให้เป็นข้อกำหนดที่ฝ่ายก่อสร้างฝ่ายพัฒนาอาวุธเข้าใจและในทางกลับกันต้องนำข้อจำกัดเชิงงบประมาณและความมั่นคงของทหารมาสื่อให้ฝ่ายงานวิทยาศาสตร์ทำงานได้จริงข้อที่คนมักเข้าใจผิดไม่ถูกต้องที่จะคิดว่า
ออปเพนไฮเมอร์เป็นคนคลิกปุ่มทางเทคนิคคนเดียวงานของเขาคือการจัดการคนจัดการความคิดและสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้ทีมนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกผลิตผลงานในเวลาจำกัดได้และนี่คือความเป็นผู้นำที่โดดเด่นของเขา 6. เหตุการณ์สำคัญที่สะท้อนบทบาทของออปเพนไฮเมอร์วันที่ 9 พฤศจิกายน 1942 จดหมายของออปเพนไฮเมอร์ถึงโกรฟที่แนบรายชื่อบุคลากรที่ต้องการแสดงว่าเขาเป็นคนลงมือคัดสรรทีมเองวันที่ 16 ถึง 25 พฤศจิกายน 1942 การเยี่ยมชมพื้นที่ลอสอาลาโมสและการอนุมัติที่ดินโอเพนไฮเมอร์มีบทบาทในการตัดสินใจเลือกสถานที่ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบทางความลับและแรงบันดาลใจทางวิทยาศาสตร์วันที่ 16 กรกฎาคม 1945 Trinity Test ออปเพนไฮเมอร์อยู่ในกลุ่มผู้สังเกตการณ์หลักของการทดลองท่ามกลางความยินดีของทางฝ่ายวิทยาศาสตร์และความสยดสยองทางจริยธรรมภาพออปเพนไฮเมอร์หลังการทดสอบซึ่งได้กลายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของความขัดแย้งภายในหัวใจของเขา 7. การสิ้นสุดบทบาทที่ลอสอาลาโมสและต่อมาออปเพนไฮเมอร์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการลอสอาลาโมสจนถึงเดือนธันวาคม ปี 1945 โดยมีนอริส เอ็ดวิน แบรดเบอรีสืบทอดตำแหน่งต่อจากโรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์ หลังสงครามออปเพนไฮเมอร์กลายเป็นที่ปรึกษาเชิงนโยบายและสาธารณะแต่ต่อมาในช่วงปลายทศวรรษ 1940 ถึง 1950 เกิดข้อขัดแย้งเรื่องนโยบายนิวเคลียร์ เช่น การต่อต้าน H-bomb และถูกยกประเด็นด้านความมั่นคงจนมีการเพิกถอนการรับรองด้านความมั่นคงในปี 1954 หมายความว่าหลังสงครามออปเพนไฮเมอร์กลายเป็นศูนย์กลางของการถกเถียงนโยบายนิวเคลียร์เขาแสดงความระมัดระวังต่อการพัฒนา H-bomb ขณะที่กลุ่มที่สนับสนุนการสร้างอาวุธชนิดนี้ เช่น เอ็ดเวิร์ด เทเลอร์ และผู้ช่วยในรัฐสภามองว่าเขากีดขวางความมั่นคงของชาติในปลายปี 1953 จดหมายฉบับหนึ่งจากวิลเลียม บอเดนกระตุ้นให้หน่วยงานความมั่นคงตรวจสอบ และในปี 1954 AEC จัดการไต่สวนความปลอดภัยเป็นเวลา1 เดือน ก่อนจะมีมติ 2-1 ว่าเขาไม่ควรได้รับการคืนสิทธิ์เข้าสายลับคำตัดสินนี้ยุติบทบาททางนโยบายของออปเพนไฮเมอร์และกลายเป็นคดีคลาสสิกที่สะท้อนความตึงเครียดระหว่างวิทยาศาสตร์การเมืองและความมั่นคงในยุคสงครามเย็นจะกล่าวถึงนอริส เอ็ดวิน แบรดเบอรีที่มาสืบทอดตำแหน่งต่อจากโรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์โดยย่อดังนี้นอริส แบรดเบอรีถูกเรียกมาที่ลอสอาลาโมสในกรกฎาคม 1944 เพื่อควบคุมการทดลองการบีบอัด implosion testing และต่อมาเป็นหัวหน้ากลุ่มประกอบ Fatman Final Assembly Project Alberta ยังเป็นผู้ดูแลประกอบแกดเจ็ตสำหรับการทดลอง Trinity ได้ทำงานใกล้ชิดกับออปเพนไฮเมอร์ในช่วงสุดท้ายของโครงการเมื่อออปเพนไฮเมอร์จะลาออกเขาแนะนำแบรดเบอรีให้โกรฟส์และพาสันเป็นผู้สนับสนุนการแต่งตั้งแบรดเบอรีเป็นผู้อำนวยการลอสอาลาโมสต่อจากออปเพนไฮเมอร์พาสันยังช่วยให้แบรดเบอรีถูกปลดประจำการจากกองทัพเพื่อมารับตำแหน่งและแบรดเบอรีได้รับตำแหน่งไดเรคเตอร์อย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคม 1945 ทำให้แบรดเบอรีเปลี่ยนจากวิศวกรและผู้ทำงานประกอบไปสู่บทบาทบริหารยาวนานคือได้เป็นไดเรคเตอร์ในช่วงปี 1945 ถึง 1970 ได้เปลี่ยนลอสอาลาโมสจากแลบสงครามเป็นสถาบันวิจัยยุคสงครามเย็นเขาเป็นนักฟิสิกส์ชาวอเมริกันที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการแห่งชาติลอสอาลาโมสเป็นเวลา 25 ปี ช่วงปี พ.ศ. 2488 ถึง พ.ศ. 2513 เบรดเบอรีเข้ารับตำแหน่งที่ลอสอาลาโมสในช่วงเวลาที่ยากลำบากในขณะนั้นเจ้าหน้าที่ลาออกเป็นจำนวนมากสภาพความเป็นอยู่ย่ำแย่และมีความเป็นไปได้ว่าห้องปฏิบัติการอาจต้องปิดตัวลงเขาสามารถโน้มน้าวให้เจ้าหน้าที่อยู่ทำงานต่อได้มากพอที่จะผลักดันให้มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียต่อสัญญาบริหารห้องปฏิบัติการเขาผลักดันการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์อย่างต่อเนื่องโดยเปลี่ยนจากอุปกรณ์ในห้องปฏิบัติการมาเป็นอาวุธที่ผลิตได้จริงการปรับปรุงหลายอย่างทำให้อาวุธมีความปลอดภัยเชื่อถือได้มากขึ้นจัดเก็บและจัดการได้ง่ายขึ้นและยังทำให้การใช้วัสดุแตกตัวที่หายาก
มีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วย มุมที่คนมักไม่ค่อยรู้ออปเพนไฮเมอร์ไม่ได้มีประสบการณ์การบริหารองค์กรขนาดใหญ่ก่อนโปรเจกต์ Y เขาเป็นนักทฤษฎีมาก่อน แต่พอเข้ามาเขาเรียนรู้วิธีบริหารคนและงานอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นมุมที่หลายคนในวงการวิทยาศาสตร์ยุคนั้นยังชื่นชมโกรฟว่าเป็นการเลือกผิดแต่ถูก คือเลือกคนที่ไม่คาดคิด แต่ประสบผลสำเร็จ ถามว่าทำไมเป็นคนที่ไม่คาดคิดออปเพนไฮเมอร์เป็นนักทฤษฎีหนุ่มไม่มีประสบการณ์การบริหารองค์กรขนาดใหญ่มีความเชื่อมโยงกับบุคคลฝ่ายซ้ายหลายคนจึงคิดว่าเขาไม่เหมาะสมทำไมโกรฟถึงเลือกโกรฟเห็น drive และความสามารถในการรวมคนเก่งๆได้อย่างรวดเร็วเชื่อว่าออปเพนไฮเมอร์จะผลักดันโครงการให้สำเร็จผลลัพธ์คือออปเพนไฮเมอร์สามารถสร้างทีมวิทยาศาสตร์ระดับโลกและเป็นผู้นำที่ทำให้ลอสอาลามอสสามารถออกแบบระเบิดได้ทันเวลาเลสลีย์ โกรฟมีหลักคิดในการคัดคนที่ต่างจากบรรทัดฐานเขาเลือกตามความสามารถเชิงปฏิบัติความมุ่งมั่นและศักยภาพในการรวมคนเข้าทีมมากกว่าจะมองแค่ปริญญาหรือรางวัลผลคือเขาได้แต่งตั้งผู้นำและผู้รับผิดชอบหลายคนบางคนถูกมองว่าเสี่ยงในตอนแรกแต่กลับพิสูจน์ว่าเป็นความจำเป็นต่อความสำเร็จของแมนฮัตตันโปรเจกต์เอกสารต้นฉบับจดหมายโกรฟโคแนนและ Personal List ของออปเพนไฮเมอร์แสดงว่าออปเพนไฮเมอร์ใช้วิธีการเชิญชวนแบบส่วนตัวอย่างเช่นการจัดซัมเมอร์สคูลและการประชุมเพื่อรวมเครือข่ายความคิดซึ่งกลายเป็นข้อดีของการแก้ปัญหาขอบคุณที่รับชม EP 1 ของชุด Manhattan Project ถ้าชอบเนื้อหาเชิงลึกแบบนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอพิโซด 2 ที่จะตามมาเร็วๆนี้ในเอพิโซด 2 เราจะพาเข้าใกล้ Trinity มากขึ้นและเตรียมเชื่อมไปสู่เรื่องราวที่หลายคนยังถกเถียงกันเจอกันในตอนหน้าค่ะ